สวัสดีครับประเทศไทยของเรานั้นก็มีความคุ้นชินกับการทานอาหารเผ็ดนะครับอาหารหลายๆจานหลายๆเมนูของเราเนี่ยก็มีรสชาติที่เผ็ดจัดจ้านคนไทยเนี่ยไปที่ไหนของโลกนะครับก็พยายามจะหาอาหารไทยมารับประทานเพราะว่าไปอยู่ที่อื่นเนี่ยอาหารของเขาเนี่ยจะจืดหน่อยนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยถูกปากต่อให้ชอบยังไงสุดท้ายก็ยังกลับมารับประทานอาหารไทยซึ่งมันมีรสชาติเผ็ดอยู่ดีนะครับ วันนี้นี่ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องของความเผ็ดมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอะไรที่มันทำให้เผ็ดนะครับความเผ็ดเนี่ยมันมีข้อดีไหมนะฮะมันมีผลยังไงบ้างต่อร่างกายรวมทั้งความเผ็ดนั้นมันทำให้เกิดแผลในกระเพาะทำให้มีโรคกระเพาะขึ้นมาจริงหรือเปล่านะครับแล้วความเผ็ดนั้นมันมีอันตรายอะไรบ้างวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของความเผ็ดนั้นมันมีสารหลากหลายชนิดนะครับที่ทำให้เกิดความเผ็ดขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าสารตัวที่เป็นตัวหลักเลยเนี่ยคือสารที่ชื่อว่าแคปไซซินครับตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในพริกหลากหลายชนิดซึ่งก็ยกตัวอย่างเช่นพริกขี้หนูนะครับของประเทศไทยนะครับฮาลาเพนโยนะฮะพริกตัวฮาบาเนโรหรือตัวที่เผ็ดที่สุดในโลกปัจจุบันก็คือ Carolina Reaper นะครับพวกนี้คือสารแคปไซซินก็อยู่ในพริกเหล่านี้ด้วยจำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีสารตัวอื่นอีกนะครับที่ทำให้เกิดอาการเผ็ดร้อนขึ้นมาได้ยกตัวอย่างเช่นในขิงเนี่ยนะครับในขิงมันก็จะมีสารตัวอื่นๆอีกนะครับชื่อจินเจอรอลนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เราเกิดอาการเผ็ดขึ้นมาได้นะครับในพริกไทยดำในพริกไทยดำก็จะมีสารชื่อไพปารีนนะหรือในวาซาบิในพวกมัสตาร์ดพวกนี้ก็จะมีสารอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อแอลลิลไอโซไทโอไซยาเนตนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นสารที่ทำให้เกิดความเผ็ดร้อนขึ้นมาได้แต่วันนี้เนี่ยจะขอเน้นย้ำตรงที่สารแคปไซซินก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสารที่เจอได้ในพริกหลากหลายชนิดในทั่วโลกนะฮะเรื่องของความเผ็ดนั้นเราจะมีการวัดกันได้อย่างไรนะครับก็ต้องขอย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเมื่อปีคศ1912นะครับสมัยนั้นเนี่ยมีคนหนึ่งนะครับชื่อวิลเบอร์สโกวิลนะครับคนนี้เนี่ยเป็นเภสัชกรนะแล้วเขาก็มีความคิดที่จะสร้างมาตรวัดความเผ็ดขึ้นมานะครับเมื่อสมัยก่อนเขาทำงานเกี่ยวข้องกับการวัดความเผ็ดนะครับโดยการวัดความเผ็ดของเขาสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีการเอาสารที่ต้องการทดลองเนี่ยมาสกัดมาเป็นน้ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการละลายน้ำนะฮะละลายน้ำทีละนิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่รับรู้ถึงความเผ็ดนะครับแล้วพอเราละลายน้ำหลายครั้งเข้านะครับถ้าอะไรที่ต้องละลายน้ำหลายครั้งกว่าจะไม่ได้รับรสเผ็ดนั้นก็จะถือว่าของสิ่งนั้นเนี่ยเผ็ดมากนะครับเพราะมันจะต้องละลายน้ำอยู่หลายครั้งนะครับนี่ก็เป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่า Scoville Unit นะครับหรือ Scoville Scale นะครับเป็นตัวที่ใช้ชี้วัดความเผ็ดแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ใช้การละลายน้ำแล้วนะครับเราใช้วิธีที่เรียกว่า High Performance Liquid Chromatography นะครับเป็นการวัดปริมาณสารแคปไซซินหรือสารที่คล้ายแคปไซซินที่เราเรียกว่าแคปไซซินอยด์หรือแคปซินอยด์นะครับตัวนี้เนี่ยก็ถ้ามันมีเยอะมันก็จะบ่งบอกว่าของชิ้นนั้นเนี่ยเผ็ดมากนะครับแล้วแน่นอนสิ่งที่เผ็ดเนี่ยที่สุดในโลกก็ต้องเป็นแคปไซซินนะครับเผ็ดแค่ไหนผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวสเกลในการบอกว่าตัวอื่นมันเผ็ดแค่ไหนนะครับถ้าเป็นตัวแคปไซซินเพียวๆเลยเนี่ยกินเข้าไปเพียวๆนะครับมันอยู่ที่16ล้าน Scoville Unit 16ล้านนะครับพริกขี้หนูของประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 Scoville Unit นะส่วนพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ชื่อว่า Carolina Reaper ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 2.2 ล้านนะฮะจะสังเกตว่ามันยังเผ็ดน้อยกว่าตัวแคปไซซินถึง10เท่าเลยทีเดียวนะดังนั้นตอนนี้เรารู้ที่มาแล้วนะครับว่าไอ้ที่มาของความเผ็ดสเกลเนี่ยมันวัดมาตั้งแต่ปี1912คิดค้นโดยเภสัชกรนะครับชื่อคุณสโกวิลนะวิลเบอร์สโกวิลทีนี้มาถึงว่าความเผ็ดเนี่ยร่างกายของเราไปรับรู้มันได้ยังไงนะฮะก็ต้องบอกว่าความเผ็ดเนี่ยมันไม่ใช่รสชาตินะครับมันไม่ใช่รสชาตินะแต่มันคือความเจ็บปวดครับแล้วปกติเนี่ยตัวแคปไซซินในพริกเนี่ยนะครับมันจะไปจับกับตัวรักตัวหนึ่งนะครับที่เส้นประสาทของเราในช่องปากนะครับมันจะมีเส้นประสาทตรงนี้เนี่ยจะมี
อันหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็น channel นะครับหรือชื่อเต็มๆของมันนะครับมีตัวย่อว่า TRPV1 นะครับ Transient Receptor Potential Vanilloid 1นะครับตัวนี้เนี่ย TRPV1 เนี่ยนะครับมันจะมีการจับกับตัวแคปไซซินนะฮะพอมันจับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะส่งกระแสประสาทไปที่สมองของเราทำให้เรารับรู้ถึงความร้อนนะฮะดังนั้นพอเรารับรู้ถึงความร้อนเนี่ยร่างกายของเรามันก็ต้องพยายามจะระบายความร้อนออกมาด้วยการทำให้มีการขยายตัวของหลอดเลือดตามบริเวณต่างๆนะครับดังนั้นถ้าเราเห็นคนกินเผ็ดมากๆเนี่ยหน้าจะแดงถูกไหมครับจะมีน้ำลายออกมาเยอะเพราะว่ามันจะต้องไปล้างเอาความเผ็ดออกนะครับมีน้ำตาออกอีกต่างหากนะฮะบางคนก็มีความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าการรับรู้ความเผ็ดก็คือการรับรู้ของเส้นประสาทเจ็บปวดนั่นเองนะฮะนี่คือกลไกหลักของการทำงานนะครับทีนี้ไอตัวรับ TRPV1 เนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีแค่ในที่รับรสของเรานะมันมีในที่อื่นด้วยเช่นระบบประสาทในสมองนะครับแล้วเขาพบว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความทรงจำนะครับการเรียนรู้หรือแม้กระทั่งเรื่องของสมาธินะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับจะต้องรอดูว่ามันมีงานทดลองอย่างอื่นออกมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาพบว่ามันมีตัวรับ TRPV1 เนี่ยอยู่ในสมองของเราด้วยนะครับแล้วก็ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายเรามันก็มีไอตัวนี้ซ่อนอยู่หลากหลายที่เลยทีเดียวนะครับเป็นที่มาของว่าการกินเผ็ดพวกนี้อาจจะพอมีประโยชน์อย่างอื่นบ้างซึ่งเราก็จะได้กล่าวกันต่อไปนะครับทีนี้ไอตัว TRPV1 นี้ก็ไม่ได้แค่กระตุ้นได้โดยแคปไซซินนะมันมีอย่างอื่นอีกนะครับเช่นถ้าเรามีการกระตุ้นด้วยความร้อนเส้นประสาทนี้ก็จะถูกกระตุ้นได้เหมือนกันนะครับหรือตัวcamphor นะครับตัวนี้ก็จะสามารถที่จะไปกระตุ้นเรื่องของตัว TRPV1 ได้นะครับนี่คือการทำงานของความเผ็ดนะดังนั้นบางทีเราจะเห็นคนกินเผ็ดแล้วทำไมหน้าแดงทำไมมันถึงน้ำหูน้ำตาไหลส่วนบางคนกินแล้วไมเกรนกำเริบเลยนะครับกินเผ็ดแล้วไมเกรนกำเริบเหตุผลมันเพราะอย่างนี้ครับว่าไอ้การกระตุ้น TRPV1 เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการไปกระตุ้นสารตัวหนึ่งชื่อ calcitonin Gene Related Peptide นะครับ CGRP ตัวนี้เนี่ยเรารู้นะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการกำเนิดไมเกรนปัจจุบันเนี่ยก็มียาที่จะไปยับยั้งกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการใช้จริงๆในโลกใบนี้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคนไหนเป็นไมเกรนเนี่ยก็อาจจะพอเคยได้ยินการรักษาประเภทนี้มาบ้างนะครับแต่คำถามก็คือมันมีข้อดีอะไรไหมนะครับแล้วทำไมบางคนกินเผ็ดแล้วไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยนะครับแล้วคนเหล่านี้จะได้ข้อดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็ต้องเริ่มจากว่าไอตัวแคปไซซินที่กินเข้าไปกระตุ้น TRPV1 เนี่ยมันมีข้อดีอะไรไหมนะครับอันแรกนะครับมันสามารถที่จะเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายได้ทำให้เกิดการเผาผลาญที่มันดีขึ้นนะครับอันที่2มันสามารถลดความอยากอาหารได้ดังนั้น2อันนี้เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักถ้ามีการกระตุ้นด้วยแคปไซซินหรือพริกหรือความเผ็ดเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยมันยังมีโอกาสที่จะไปช่วยในการลดไขมัน LDL หรือ Low Density Lipoprotein ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถ้ามันมีเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดของเรามีการอุดตันเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดส่วนปลายหลอดเลือดสมองต่างๆได้นะฮะแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับการที่มันสามารถที่จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยมีการขยายได้มันก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตอีกต่างหากนี่นะฮะมันมีข้อดีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่มันมีความสำคัญมากๆก็คือสารแคปไซซินตัวมันเองเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อโรคนะครับฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อโรคหลากหลายชนิดเลยทีเดียวรวมทั้งชนิดที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะด้วยครับนั่นก็คือเชื้อโรคตัวที่เราเรียกว่า Helicobacter pylori ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดโรคกระเพาะนะครับนั้นเรื่องของความเข้าใจดั้งเดิมที่บอกว่าการกินเผ็ดทำให้เกิดโรคกระเพาะนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าไม่จริงนะครับไม่จริงและที่สำคัญสารแคปไซซินเวลามันลงไปถึงกระเพาะของเราเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะของเรามีการสร้างเมือกเพิ่มขึ้นมาเมือกตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญในการปกป้องเพื่อไม่ให้อันตรายมาเกิดขึ้นกับตัวเนื้อเยื่อของกระเพาะนะครับแล้วไม่พอมันยังฆ่าเชื้อ H. pylori อีกนะครับดังนั้นแปลว่า
มันทำลายสิ่งที่ทำให้เกิดแผลในกระเพาะก็คือเชื้อโรคตัวนี้และยังสร้างเกราะป้องกันก็คือเมือกที่มาเคลือบกระเพาะเสียอีกดังนั้นตัวแคปไซซินเนี่ยสามารถที่จะช่วยป้องกันการเกิดโรคกระเพาะได้นะครับมันไม่ทำให้เกิดโรคกระเพาะแต่ตรงนี้ครับตัวแคปไซซินเองเนี่ยนะฮะถ้าไปกินในบางคนมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับคนเหล่านั้นก็มักจะเป็นคนที่มี2โรคอยู่ด้วยกันหรือโรคใดโรคหนึ่งโรคแรกก็คือกรดไหลย้อนโรคที่2คือโรคลำไส้แปรปรวนหรือ irritable bowel syndrome IBS นะครับคนที่มีกรดไหลย้อนเนี่ยตัวแคปไซซินนะครับมันอาจจะไปทำให้ตัวหูรูดที่กั้นระหว่างกระเพาะแล้วก็ตัวหลอดอาหารของเราเนี่ยมีการเปิดออกนะครับเวลามันเปิดออกของที่อยู่ในกระเพาะก็สามารถไหลขึ้นมาโดนข้างบนได้ก็ทำให้เกิดการแสบยอดอกได้ทำให้ไอเรื้อรังได้นะครับแคปไซซินเองมันทำให้ตัวกระเพาะบีบตัวช้าลงนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้เราอิ่มง่ายนะคือมันบีบตัวช้าลงมันก็ย่อยนานมันก็จะอิ่มง่ายหน่อยนะครับแต่การที่กระเพาะเราบีบตัวช้าลงเนี่ยมันก็ทำให้อาหารมันอยู่ในนั้นเป็นเวลานานถูกไหมฮะดังนั้นโอกาสที่มันจะไหลย้อนขึ้นมาเนี่ยก็จะมีสูงขึ้นนะครับดังนั้นนี่คือกลไกของการที่เรารับประทานตัวแคปไซซินหรือของที่มันเผ็ดเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้กรดไหลย้อนของเรากำเริบได้เพียงแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับไม่ใช่ทุกคนที่เป็นกรดไหลย้อนกินแล้วมันจะเกิดกำเริบนะบางคนก็กินได้แล้วบางคนก็กินไม่ได้นะฮะอีกโรคหนึ่งที่เมื่อกี้บอกก็คือโรคลำไส้แปรปรวนหรือ irritable bowel syndrome นะครับอันนี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับอาหารเผ็ดเนี่ยก็มีความสำคัญเพราะว่ามันอาจจะทำให้ภาวะลำไส้แปรปรวนของเรากำเริบได้นะครับดังนั้นเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนกินไปแล้วโอ้โหปวดท้องอืดท้องเฟ้อเลยนะครับหรือถ่ายออกมาแล้วมันแสบมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีปัญหาอย่างนั้นได้นะครับบางคนที่กินเผ็ดใหม่ๆเนี่ยเนื่องจากว่าความที่มันไปกระตุ้นเส้นประสาทความเจ็บปวดทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ใช่แค่ในปากเรานะแต่ทั้งทางเดินอาหารเลยก็จะทำให้บางคนเนี่ยมีการเจ็บปวดแสบท้องได้แล้วบางคนจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเรากินของเผ็ดเข้าไปแล้วมันถึงท้องเสียเลยนะทำไมถึงถ่ายทันทีเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่ามันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารต่างๆโดยเฉพาะเมือกและน้ำคัดหลั่งที่อยู่ในทางเดินอาหารของเราการหลั่งทั้งเมือกทั้งน้ำเนี่ยไอ้พวกนี้ถ้ามันหลั่งออกมาเยอะๆมันก็จะไปปนกับอุจจาระทำให้มันเหลวแล้วก็เกิดท้องเสียออกมานี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันที่ทำไมเราทานของเผ็ดไปแล้วเฮ้ยทำไมมันถึงแบบถ่ายเป็นน้ำออกมาอย่างนั้นเลยนะฮะดังนั้น เรื่องตรงนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับระบบอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เราพูดไปโรคติดเชื้อเรื่องของกระเพาะนะครับเรื่องของกลไกที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของหลอดเลือดต่างๆนะมันสามารถลดความดันได้นะฮะตัวมันเองเกี่ยวข้องกับระบบความเจ็บปวดด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อทางด้านสมองแต่ตรงนี้จะต้องรอการยืนยันอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในทางด้านของสมองนั้นมันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งซึ่งในงานวิจัยบางอันเนี่ยเจอถ้าเกิดว่าให้สารแคปไซซินมากจนเกินไปเนี่ยจะกลายเป็นพิษต่อระบบประสาทได้แต่ว่าพริกที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องกังวลขนาดนั้นนะครับยกเว้นว่าถ้าท่านไม่เคยกินพริกมาก่อนแล้วไปกินพริกที่มันเผ็ดที่สุดในโลกเนี่ยแน่นอนว่าท่านอาจจะเกิดปัญหาทางด้านของระบบประสาทได้นะครับมันยังสามารถที่จะช่วยลดเรื่องของน้ำหนักได้นะครับเพิ่มทำให้เราอิ่มง่ายขึ้นนะครับลดความอยากอาหารเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับมันยังช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความไวต่ออินซูลินเพิ่มมากขึ้นก็คือลดโอกาสในการเกิดเบาหวานนั่นเองนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดูแล้วเจอข้อดีมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคำถามต่อมาก็คือมันจะมีบางคนเนี่ยกินเผ็ดจนชินแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรไหมนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เรากินเผ็ดเป็นประจำเนี่ยนะครับเส้นประสาทที่มันรับรู้เรื่องของความเผ็ดเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสรับรู้แล้วมันจะดื้อต่อการรับรู้แล้วนะครับไอ้ตัวรับของเรา TRPV1 เนี่ยนะฮะมันจะเริ่มไม่ไวต่อการรับรู้แคปไซซินแล้วมันจะลดปริมาณลงทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บจึกไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกว่ามันเผ็ดนะฮะคนเหล่านี้เนี่ยกินไปก็จะไม่ค่อยมีอาการใดทั้งสิ้นนะครับกินแล้วปกติคนอื่นน้ำหูน้ำตาไหลแล้วก็ไอเยอะแยะเลยนะฮะหรือว่ามีเหงื่อออกหน้าแดงนะฮะแต่คนเหล่านี้กินไปก็เฉยๆเคี้ยวพริกเข้าไปก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นเป็นเพราะว่ามีการลดลงของตัวรับ TRPV1 นั่นเองนะครับทีนี้คนเหล่านี้เนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วเขายังได้ประโยชน์จากการกินเผ็ดอีกหรือเปล่า
คำตอบก็คือได้เหมือนเดิมครับได้เหมือนเดิมนี่อันนี้ก็ยังผลก็ยังมีอยู่นะครับต่อให้คุณกินไปแล้วมันไม่รู้สึกเผ็ดอะไรแล้วเนี่ยนะฮะแต่ผลที่เกี่ยวข้องกับการลดโอกาสที่เราจะเป็นความดันโลหิตสูงเรื่องของโรค NCD ต่างๆนะครับเรื่องของไขมันความอ้วนความอยากอาหารก็ยังได้ประโยชน์อยู่นะครับเรื่องของการฆ่าเชื้อก็ยังได้ประโยชน์อยู่แล้วมันก็ไม่ได้แค่ฆ่าเชื้อตัว H. pylori เท่านั้นนะฆ่าเชื้ออื่นก็ยังมีผลประโยชน์ด้วยเช่นพยาธิต่างๆพวกนี้มันก็จะสามารถที่จะถูกฆ่าได้ด้วยตัวแคปไซซินอย่างไรก็ดีเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่าพวกนี้คือการทดลองในหลอดทดลองนะครับแล้วก็บางอย่างทำในสัตว์มันหมายความว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะต้องได้ปริมาณพริกเข้าไปเท่าไหร่กันแน่มันถึงจะเกิดผลต่างๆเหล่านี้นะฮะเราไม่สามารถที่จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันแค่ฆ่าเชื้อได้ต่างๆอย่างนี้เราเอากินพริกเข้าไปให้เราหายป่วยหายโรคต่างๆได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ครับนะไม่ได้นะแล้วก็เพราะบางทีเนี่ยเชื้อโรคมันอยู่ในทางเดินอาหารของเรานะครับแคปไซซินที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะอยู่เฉพาะตรงทางเดินอาหารซะเป็นส่วนใหญ่มันไปที่บริเวณอื่นได้น้อยนะครับดังนั้นโอกาสที่จะไปฆ่าเชื้อเนี่ยก็จะลดลงไปตามลำดับนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะต้องกินแคปไซซินหรือพริกปริมาณเท่าไหร่มันถึงจะไปแก้ไขตรงนั้นได้นะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของพริกกับมะเร็งนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคือพริกเนี่ยมันมีข้อมูลที่ค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่ก็คือบางรายงานเราเจอว่ามันช่วยป้องกันมะเร็งกำจัดมะเร็งได้บางรายงานมันทำให้เกิดมะเร็งนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยยังไม่สามารถสรุปไปทางใดทางหนึ่งได้นะครับยังถือว่าตรงนี้ข้อมูลยังเป็นกลางอยู่ยังไม่ไปทางใดทางหนึ่งดังนั้นถ้าจะบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการยับยั้งมะเร็งถึงทำให้เป็นมะเร็งอะไรไหมก็คงต้องตอบว่าปัจจุบันเรายังไม่ทราบนะครับเรายังไม่ทราบอีกอย่างหนึ่งความเผ็ดที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถทำให้บางคนมีความรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขได้นี่แปลกแล้วฮะทำไมความเจ็บปวดถึงทำให้เรามีความสุขได้นี่ประหลาดนะครับมันไม่ประหลาดครับมันมีวิธีในการอธิบายในทางการแพทย์คือสารตัวแคปไซซินเนี่ยมันไปกระตุ้นตัว TRPV1 แล้วถ้ามีปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันจะสามารถกระตุ้นตัวหนึ่งซึ่งสารฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเอนโดรฟินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนนะครับเป็นสารตัวหนึ่งที่ลักษณะการออกฤทธิ์ของมันเหมือนกับฝิ่นเปียบเลยนะครับเราจะเรียกพวกนี้ว่า endogenous opioid endogenous คือสารที่ร่างกายมันสร้างขึ้นมาได้เอง opioid ก็คือฝิ่นที่คล้ายฝิ่นopiate คือฝิ่น opioid คือสิ่งที่คล้ายฝิ่นนะตัว endorphin นี่คือสารที่คล้ายฝิ่นมันจะไปทำให้เราเกิดภาวะยูโฟเรียมีความสุขนะครับล่องลอยนี่แบบนี้เพราะฉะนั้นบางคนกินเผ็ดแล้วรู้สึกอารมณ์แจ่มใสรู้สึกดีขึ้นมาทันทีบางคนชอบความเจ็บปวดเพราะว่ามันไปกระตุ้นไอ้ตัวนี้ออกมานะฮะทำให้เรารู้สึกดีได้นะฮะนี่ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับแล้วจริงๆแคปไซซินเนี่ยมันมีคนเอามาทำเป็นยาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ยากินครับมันเป็นยาทานะทาอะไรทาแก้ปวดครับอันนี้งงแล้วสิเฮ้ยพริกนี่มันทาแล้วมันแสบไม่ใช่เหรอทำไมทาแล้วมันหายปวดนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากลไกการทำงานที่ทำให้เกิดการเจ็บการปวดเนี่ยตัวพริกเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการหลั่งของสารตัวหนึ่งชื่อว่า substance P นะครับ P นี่ย่อมาจากเพนคือโดนแล้วมันแสบแล้วมันเจ็บมันปวดมันแสบนะฮะแต่ถ้ามันโดนการทาตัวนี้บ่อยๆเนี่ยจะทำให้ปลายประสาทตัวนั้นเนี่ยใช้ substance P หมดไปก็เลยทำให้ประสาทตรงนั้นเนี่ยมีความด้านชาต่อความเจ็บปวดก็เหมือนกับการที่เรากินพริกเป็นประจำแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันเผ็ดอีกต่อไปแล้วนั่นแหละครับนะเราเอามาใช้ในคนที่ยกตัวอย่างเช่นมีข้อเข่าเสื่อมเราก็จะมาทาวันละ4 ครั้งเพื่อที่จะลดการปวดของเข่าแล้วจริงๆมันได้ผลค่อนข้างที่จะดีนะเมื่อเทียบกับยาตัวอื่นที่ใช้กันนะครับดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ปลอดภัยต่อการใช้แล้วต้องระวังข้อหนึ่งคืออย่าเอามันเข้าตาแล้วกันเราทาเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างมือด้วยเพราะว่ามันคือสารที่ทำให้เกิดความเผ็ดนะครับนี่แหละงั้นวันนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับข้อดีข้อเสียของเรื่องของพริกนะส่วนใหญ่จะดูแล้วมีข้อดีซะมากกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดคนไหนที่ทานได้ก็แนะนำว่าลองทานดูอาจจะช่วยของเราได้ในหลายๆเรื่องนะครับทั้งโรคกลุ่มเมตาบอลิกเรื่องความอ้วนเรื่องความดันไขมันต่างๆนะครับลดความอยากอาหารนะฮะอาจจะมีผลดีต่อการป้องกันโรคกระเพาะต่างๆด้วยช่วยในการต้านพวกเชื้อโรคต่างๆได้อย่างไรก็ตามนะครับเราจะใช้พริกอย่างเดียวในการรักษาทุกโรคเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ทานพริกไม่ได้แล้วอยากจะทานก็ค่อยๆเริ่มก่อนก็ได้ส่วนคนที่ไม่อยากทานเลยทานไม่ได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปทานพริกหลังจากที่ผมพูดเรื่องนี้เสร็จทุกคนไปหาพริกมาทานก็ไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดนั้นนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครมีอะไรเสริมหรือมีอะไรสงสัยก็สอบถามกลับมาได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ